เก็บหมากเบนหมากเบนนะคะหมากเบนอันนี้สามารถกินได้นะคะอร่อยด้วยนะคะนกเยอะเลยบนต้นไม้เขามากินหมากเบนอันนี้สุกแล้วนะคะบรรยากาศดีมากเลยติดทุ่งนานะคะอันนี้เจ้าของเดียวกันออกฝาดๆนะคะฝาด